ลดความอ้วนแล้วท้อลอง4ข้อนี้เคยไหมครับลดความอ้วนไปสักพักนึงโอ้โหรู้สึกท้อมากเลยเหนื่อยมากไม่ลงสักทีเอากำลังใจจากไหนดีนะครับสิ่งที่หลายคนทำคือไปหาฟิตเนสไอดอลนะครับที่หุ่นดีๆแล้วก็ดูอยากเอาเขาเป็นต้นแบบใช่ไหมซึ่งก็ไม่ผิดนะครับแต่อย่าลืมนะฮะว่าเราก็ต้องมาปรับให้มันเข้ากับตัวของเรานะครับดังนั้นข้อแรกเนี่ยคือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีปัจจัยและข้อจำกัดอะไรบ้างยกตัวอย่างนะครับถ้าเราท้อนะครับให้เราลองวิเคราะห์ตัวของเราดูว่าเรามีภาระประจำวันอะไรบ้างเช่นเราต้องเรียนหนังสือทำงานนะครับหรืออาจจะมีความเครียดต่างๆที่เป็นความเครียดทั้งเชิงร่างกายคือทำงานหนักมากเหนื่อยนะครับกับความเครียดเชิงจิตใจนะครับคนเราเวลาเรามีภาระมีความเครียดต่างๆเหล่านี้นะครับเราไม่สามารถที่จะคาดหวังได้ว่าคุณอาจจะทุ่มเทกับการดูแลการกินได้ 100% เพราะอะไรรู้ไหมนะครับเพราะเวลาเราเครียดต่างๆเนี่ยร่างกายมันจะอยากกินของหวานๆมันๆของมันเองดังนั้นนะครับถ้าเรารู้ตรงนี้เราจะได้ไปปรับตัวให้ถูกต้องหรือปรับความคาดหวังให้เหมาะสมนั่นเองครับข้อที่2ที่จะช่วยได้นะครับคือการวัดผลให้ถูกต้องนะฮะแบบที่ผิดนะครับคือการวัดแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวเช่นโอเคน้ำหนักตัวลดไหมนะครับเปอร์เซ็นต์ body fat เป็นยังไงว่างวิ่งเร็วหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นการวัดผลเชิงผลลัพธ์แต่สิ่งที่จะทำให้คุณไม่ท้อคืออะไรไหมครับคือวัดผลเชิงการกระทำนะครับลองนึกภาพนะฮะถ้าเราลดความอ้วนอยู่แล้วเราเห็นแต่น้ำหนักตัวเนี่ยนะครับมันจะเป็นการมองแค่มิติเดียวมันจะไม่บอกอะไรเราเลยนะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ถูกไหมการวัดผลแค่ตัวเลขน้ำหนักอย่างเดียวเนี่ยนะครับมันทำให้เราท้อได้เพราะการวัดผลเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณได้ผลถึงคุณจะชั่งน้ำหนักวันละ10 รอบเนี่ยฮะมันก็ไม่ทำให้คุณผอมลงนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือการวัดที่การกระทำว่าทำอะไรแล้วถึงจะได้ผลต่างหากนึกภาพนะครับถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากจะลดน้ำหนักหรือลดความอ้วนใช่ไหมต้องทำอะไรบ้างโอเคต้องปรับการกินต้องปรับการนอนต้องบริหารความเครียดต้องแบ่งเวลามาออกกำลังกายนะฮะออกกำลังกายให้ถูกวิธีมันก็จะมีแอคชั่นต่างๆที่เราสามารถซอยย่อยออกมาและเราวัดได้นะครับเช่นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยการกินเป็นอย่างไรสัปดาห์ที่เราออกกำลังกายหรือเปล่านะครับสัปดาห์ที่แล้วเครียดไหมสัปดาห์ที่แล้วแบ่งเวลาอย่างไรนะครับทั้งหมดนี้ทำไม่ได้นะถ้าเราไม่จดบันทึกดังนั้นย้อนกลับมาเรื่องเดิมที่เราเคยเล่าให้ฟังหลายเอพิโซดที่แล้วคือจดบันทึกพฤติกรรมของเรานะครับว่าวันๆทำอะไรบ้างจะได้มาวิเคราะห์ได้ครับข้อที่3คือการไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับผลลัพธ์ในการลดความอ้วนของแต่ละคนเนี่ยมันมีตัวแปรหรือปัจจัยเยอะมากนะครับเพื่อนของเราเขาอาจจะดูแล้วคุมอาหารได้ดีแต่เขาอาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะครับเพื่อนบางคนนะครับดูมันเหมือนไม่กินเลยแต่ทำไมผอมนะฮะเขาจะกินแต่เราไม่เห็นก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ของการลดความอ้วนท่องไว้นะครับเป็นของใครของมันอย่าไปเอาเรื่องคนอื่นมาใส่หัวให้หนักหัวของเราเปล่าๆนะครับคนนั้นจะลดได้เร็วดีนะครับคนนั้นลดไม่ได้ก็เรื่องของเขาดูตัวเองเป็นหลักนะฮะไอดอลของเราจะทำสูตรไหนช่างมันนะครับผมจะคิดอย่างไรก็เรื่องของผมแต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องหาสูตรที่มันเหมาะสมกับเราและดูผลลัพธ์ของเราคนเดียวเท่านั้นอย่าไปเอาของคนอื่นมาทำให้เราปวดหัวนะครับและข้อที่4ข้อสุดท้ายนะครับคือการเติมกำลังใจให้กับตัวเองด้วยการให้รางวัลให้ถูกที่นะฮะสมมติเราให้รางวัลตัวเองเวลาที่เราลดน้ำหนักได้1 กิโลเนี่ยอยากได้รางวัลใช่ไหมง่ายมากไปฉี่นะครับเดี๋ยวลดน้ำหนักได้แล้วนะฮะแต่ถ้าเราให้รางวัลตัวเองให้เหมาะสมเนี่ยคือการให้รางวัลกับพฤติกรรมที่สอดคล้องกับเป้าหมายฟังอีกครั้งนะครับให้รางวัลกับพฤติกรรมที่ทำให้เราได้ผลในการลดความอ้วนของเรายกตัวอย่างเช่นเมื่อคุณออกกำลังกายได้5 ครั้งเราก็ให้รางวัลตัวเองไม่จะเป็นการชมตัวเองหรือให้รางวัลด้วยการไปกินของที่ชอบหรือทำกิจกรรมที่เราสนุกนะครับซึ่งการให้รางวัลตรงนี้มันไม่ต้องรอทั้งเดือนก็ได้นะฮะอาจจะเกิดขึ้นภายใน1 วันยกตัวอย่างของผมเนาะเวลาผมคาร์ดิโอเสร็จผมจะให้รางวัลตัวเองด้วยการทำสิ่งที่เราชอบเช่นเล่นเกม ROV 1 ตาเป็นต้นใช่ไหมพอเล่นเกมเสร็จปุ๊บรู้สึกดีกับตัวเองเราก็จะมีความอยากไปคาร์ดิโอวันต่อๆไปแบบนี้นะครับการให้รางวัลตัวเองตัวนี้ก็ซื่อสัตย์กับตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่แค่บอกว่ากินผัก1 คำแล้วก็ได้กินขนม1 อันเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่นะครับดังนั้นการให้รางวัลตัวเองกับการกระทำเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยทั้งรู้ตัวว่าไปได้ถูกทางและจะทำให้คุณมีกำลังใจครับยังดูจบอย่าลืมนะครับถ้าใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามซีรีส์ Fat Loss Series นะเราจะคำถามต่างๆและเรื่องราวการลดไขมันเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์เลยครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางการลดไขมันเพิ่มกล้ามฟิตหุ่นนะครับอย่างถูกวิธีเนี่ยนะอย่าลืมติดตาม Fit Junction นะครับหรือว่าทักเราเข้ามาทาง Line @Fit Junction นะครับเรามีโปรแกรม e-book แล้วก็มีคอร์สออนไลน์กับออนไลน์โคชชิ่งเนี่ยนะครับช่วยให้คุณลดไขมันฟิตหุ่นอย่างถูกวิธีครับ